มันมีอยู่ปีหนึ่งที่เป็นวันเกิดลูกสาวค่ะแล้วทีเนี้ยก็สั่งคัพเค้กมาแล้วลูกเอาไปทานคัพเค้กคือแบบว่ารสชาติไม่ได้เลยแล้วก็แข็งมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมีความรู้สึกอ่ะปีหน้าฉันจะทำคัพเค้กให้ลูกฉันอยากทำฉันอยากลองอะไรประมาณนี้ค่ะนี่ถึงเวลาต้องช่วยพี่แบบ113ค่ะ6584 65ค่ะ6584ค่ะไม่น่าได้เดี๋ยวรอเสร็จมะพร้าวก่อนขอมะพร้าวก่อนรอบเดียวมันจะได้เลยออกของมือก็จะได้ขายดี ขายออนไลน์ค่ะทำเป็นนำเข้าสินค้าจีนค่ะมีโควิดเข้ามาทำให้การขนส่งของทางจีนเขาโรงงานถูกปิดด้วยการขนส่งด้วยนะคะมีปัญหาหลายอย่างก็เลยอยู่กับเป็นเรื่องของออนไลน์ไปหันดูนี้ไม่ใส่ปวดท้องไม่ใส่พี่แนนอยู่นี่
แล้วจากนั้นปุ๊บก็อยากลองทำขนมขึ้นร้านดูเพราะว่าจะได้ใช้เวลาว่างที่ระหว่างที่ไม่มีอะไรทำลองทำดูปรากฏว่าลูกค้าบอกว่ารสชาติพอได้คุณแนนลองขายดูไหมก็เลยลองขายดูค่ะ อยากได้ราคานี้เพราะว่าจะได้ลูกค้าจะได้เข้าถึงได้ด้วยเศรษฐกิจแบบนี้อันนี้นี่ ทั้งสำเร็จแล้วก็ทำเองบ้างค่ะเหมือนเคยดูจากรายการอะไรสักอย่าง
ส่วนผลไม้ของแนนเนี่ยก็จะมีตามฤดูกาลที่มีถ้าวันนี้เจออะไรก็เอาอันนั้นมาตกแต่งเนี่ยค่ะใช่ก็จะทำซอสต่างๆ ตามฤดูกาลที่เราได้ผลไม้มาจะได้นั้นได้มันบอกว่ายังไม่เอาใกล้จบแล้วไงต้องปรุงให้ได้500อนาคตคิดว่าถ้าออเดอร์ยังดีอยู่เรื่อยๆแบบนี้ลูกค้าติดแบบนี้มีลูกค้าประจำแบบนี้ก็อยากเปิดหน้าร้าน เป็นหน้าร้านที่ขายเค้กด้วยราคาแบบนี้ให้คนเข้าถึงได้ง่ายๆค่ะ แต่ก็ยังคงความเป็นชิ้นเล็กๆที่เราทำอยู่ค่ะ ได้เรียนแล้ว
โอ้มันไม่ขายแล้วพี่โดนจับแหมตอน420จ้าแล้ว ทีละ25 บาท วันกับได้ผมให้เป็นครับเป็นหนังต้มกล้วยก็เลยบอกเดินไปเถอะมาลงไปไม่ได้แล้วใครไม่รู้จักขายกล้องได้เมื่อกี้3,500 ข้าวชิ้นละ6-7 ชิ้น เสร็จแล้ว